เคครับก็วันนี้วันที่2เมษายนนะครับปี2568เราก็ผ่านวิกฤตการใหญ่ครั้งหนึ่งนะเป็นของประเทศไทยนะครับของชาวไทยภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพนะฮะแล้วก็อีสานนี่อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะกับแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนะครับภาคใต้นี่ก็ไกลไปนะก็ไม่ค่อยจะมีผลกระทบเท่าไหร่นะแผ่นดินไหวคราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมานะครับเกิดที่แถวมันเดเลย์เนปิดอร์อะไรทั้งนั้นนะฮะซึ่งก็ห่างไกลจากกรุงเทพเยอะทีเดียวผมว่าเป็นพันโลอ่ะแต่ว่าด้วยโครงสร้างนะของพื้นดินนะฮะแล้วก็ลักษณะของคลื่นแผ่นดินไหวมันมาปรากฏที่กรุงเทพเนี่ยเยอะกว่าผิดปกตินะมากกว่าปกติแทนที่จะเกิดใกล้ๆนะเพราะว่าอันนี้ตามทฤษฎีก็คือมันเป็นการสั่นแบบคลื่นยาวนะครับแล้วก็มันก็เดินทางได้ไกลนะแล้วมาเจอกับสภาพพื้นดินของประเทศของกรุงเทพซึ่งมันเป็นลักษณะดินที่มันเป็นดินอ่อนมันก็เลยทำให้เกิดการแกว่งไกวมากขึ้นกว่าปกตินะเขาบอกว่ามันมีคล้ายๆเป็นโครงสร้างของการขยายคลื่นนะครับตึกสูงคอนโดในเมืองก็เรียบร้อยนะที่ผมก็อยู่ในห้องที่ได้รับความเสียหายนะจากแผ่นดินไหวนะเนี่ยผนังนี่ยังเป็นรอยยาวเลยนะครับแต่คราวนี้ก็ดำเนินการไปเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับไม่เคยคิดว่าเราจะเจอมาก่อนแต่ผมก็เกิดมาตั้ง50กว่าปีนะยังไม่เคยเจอแผ่นดินไหวที่มันชัดเจนอะไรขนาดนี้นะเคยเจอก็แค่แก้วน้ำกระเพื่อมอะไรประมาณนี้ซึ่งประมาณรถบรรทุกวิ่งผ่านนะฮะแล้วก็เราก็เห็นการสั่นอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยโหคือตึกโยกเยกโยกเยกจนพูดตรงตอนนั้นก็ทำไงไม่ถูกนะฮะก็อยู่ในสภาพที่ไม่ได้พร้อมวิ่งออกจากห้องด้วยนะก็เลยเอ่อขยับตัวไม่ทันนะครับรอมันซาลงแล้วค่อยลงไปข้างล่างนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ตามหลักการของการหนีแผ่นดินไหวนี่คือมีเหตุเนี่ยต้องลงทันทีนะไม่ว่าจะทำอะไรอยู่นะครับเราก็คิดไม่ทันในตอนนั้นเราไม่เคยเจอมาก่อนนะครับอันนี้ก็เลยมาบันทึกไว้นะมันก็เลยอยากสืบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือในเคยคุยกันในระหว่างอาจารย์กับศิษย์ที่เรียนกันนะฮะในห้องเรียนของผมเนี่ยห้องเรียนกับเพื่อนๆนักเรียนโหราศาสตร์ด้วยกันนะฮะแล้วก็อาจารย์แกก็บอกว่าจริงๆอ่ะเราพยายามที่จะหาเครื่องมือเนี่ยมาบอกภัยพิบัติล่วงหน้าได้ให้กับโลกได้นะให้กับรัฐบาลได้เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่แบบมีประโยชน์นะในเชิงที่ว่าโหราศาสตร์เอาโหราศาสตร์ไปใช้งานให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมได้มันก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเท่าที่ลองกันมาค้นคว้ากันมาเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จนะยังหาทางคลำทางกันไม่ถูกนะครับก็เลยยังอยู่ในขั้นตอนของการรีเสิร์ชการพยายามหาจากข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชัดเจนมากๆนะของบ้านเราเกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับก็เลยต้องเอามาบันทึกไว้นะว่ามันเกิดเหตุเวลาเท่าไหร่นะครับเกิดเหตุเวลาเท่าไหร่นะเอาว่าเป็นกรณีศึกษารีเสิร์ชอะไรกันต่อไปนะเป็นข้อมูลนะฮะก็หลังจากที่
เกิดเหตุมาก็ยังไม่ได้คุยกันในกลุ่มของนักเรียนโหราศาสตร์ด้วยกันนะฮะแต่อาจารย์ก็บันทึกไว้เหมือนกันนะฮะอาจารย์ผมก็บันทึกไว้เหมือนกันว่ามันมีแบบนี้โครงสร้างแบบนี้ที่จะต้องตามดูนะครับก็ทยอยดูกันไปแล้วกันนะฮะก็เราก็มาดูว่าคือมันมีสิ่งที่ต้องบันทึกก็คือณเวลาเกิดเหตุมันมีโครงสร้างดาวเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องไฟล์เอาท์นะก็คือว่าถ้าเราไปดูในจุดวันเวลาที่เราสถาปนาท้องฟ้าเพื่อดูเหตุการณ์ตามช่วงเวลาในหลักการของทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คืออย่างเช่นขึ้นเดือนใหม่ของเดือนที่แล้วนะฮะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับก็จะต้องทยอยไล่ดูกันไปนะฮะถ้าบอกเหตุก่อนล่วงหน้าได้ปุ๊บเราก็จะมีข้อมูลว่าพอจะดูออกนะว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่นะฮะซึ่งก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะถ้าทำได้จริงนะครับโอเคนะก็เหตุการณ์มันก็เกิดไปแล้วนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับคนงานที่อยู่ในตึกที่ถล่มลงมานะครับแล้วก็หนีไม่ทันนะครับจนวันนี้วันที่2 เมษายนแล้วนะฮะก็ยังช่วยออกมาไม่ได้นะซึ่งก็ความหวังก็น้อยลงนะครับเอาเป็นว่าในส่วนนั้นเราก็ต้องปล่อยเจ้าหน้าที่ดูแลไปนะครับโอเคเรามาดูเวลาเกิดเหตุกันนะครับก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่เมียนมานะฮะเกิดที่ประเทศเพื่อนบ้านนะฮะแล้วก็โยงมาถึงกรุงเทพด้วยนะเอิร์ธเควกเดิมเนี่ยเขาบอกว่า7.7แต่ล่าสุดนี่เหมือนจะมีการปรับสเกลขึ้นไปเป็น 8.2 นะครับก็ค่อนข้างรุนแรงนะเกิดเหตุเกิดวันที่ 28 มีนาคมนะปี 2025 นะฮะเวลาประเทศไทยคือบ่ายโมง 25 นาทีนะครับซึ่งกำลังโยกเยกอยู่ตอนนั้นนะครับอันนี้คือเป็นเวลาในประเทศไทยนะฮะภาพของดวงที่แคสออกมาก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าดูตามภาพดวงเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติที่มันสำคัญมีคนตายเนี่ยก็ต้องดูเรือนที่8นะเป็นเรือนมรณะนะครับเรือนที่8แล้วก็จริงๆเรือนที่6เป็นเรือนที่ไม่ค่อยดีให้ความหมายไม่ค่อยดีเหมือนกันแล้วก็เรือนสุดท้ายนะก็คือเรือนวินาศคือเรือนที่12นะสิ่งที่เราจะเพ่งเล็งในดวงโหราศาสตร์สากลก็มักจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ค่อยดีนะฮะเรื่องความเป็นความตายเรื่องความตายของผู้คนอะไรเงี้ยก็จะดูเรือน6เรือน8เรือน12นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือนที่8นะครับจากภาพนี้เราก็ดูในเบื้องต้นก่อนนะก็คือลัคนานะครับณเวลาที่เราบันทึกเวลานี้ไว้เนี่ยลัคนามันเป็นราศีกรกฎนะอยู่ปลายราศีนะครับ28องศากรกฎมีดาวอังคารอยู่เรือนที่12นะห่างออกไปนิดหน่อยนะก็คือ4องศานะซึ่งในโหราศาสตร์สากลก็ยังถือว่ากุมกับลักอยู่นะครับเพิ่งผ่านลักไปตะกี้นะไม่นานนะครับผ่านไป4องศา4องศาก็ประมาณ15นาที15-16นาทีตามเวลาท้องฟ้านะครับก็คือมันผ่านลักไปนะครับก็ยังถือว่ายังอยู่ในชั่วโมงนั้นนะปรากฏว่าที่ลัคนาเนี่ยเรือนที่1เนี่ยปรากฏว่ามันไม่มีดาวอะไรนะครับแต่ถ้ามองว่าอังคารตัวนี้ยังกุมอยู่ก็เป็นเรื่องของการบาดเจ็บนะการบาดเจ็บมีเรื่องร้ายแรงเลือดตกยังออกอะไรเกิดขึ้นนะสำหรับในสภาพโดยรวมของประเทศไทยนะครับก็ไม่ได้ชี้ชัดนะว่าเป็นเรื่องของตึกถล่มหรืออะไรนะอันนี้คือถ้ามันไม่มีเหตุเนี่ยเราเห็นภาพนี้ปุ๊บเราก็ดูว่ามันเป็นช่วงที่
มีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงอะไรอยู่นะฮะในช่วงนี้นะครับส่วนดาวในเบื้องล่างเนี่ยก็คือในเชิงของที่มันเป็นนามธรรมเนี่ยไม่มีเลยนะฮะก็คือเรื่องเมนๆไปอยู่บนท้องฟ้าหมดมีความชัดเจนหมดนะคือเป็นเรื่องทางวัตถุซะเยอะนะฮะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะเพราะดาวทุกดวงอยู่ข้างบนหมดนะครับลัคนาก็อยู่ที่26องศานะครับมีการเล็งกับพลูโตอยู่นะพลูโตที่เดือนที่7นะเดือนที่7นี่ถ้าแปลก็คือในในเชิงของดวงเมืองก็คือเป็นประเทศต่างประเทศแหละก็คือประเทศอื่นๆซึ่งไม่ใช่เรานะครับเป็นเรื่องรุนแรงก็ได้นะถ้าแปลความนะเป็นเรื่องเกิดเหตุเลือดตกยางออกอย่างพลูโตนะคือรื้อถอนสร้างใหม่นะฮะในต่างประเทศก็ว่าได้นะครับก็คือมันโยงกันแบบนี้นะถ้าจะตีความนะครับแล้วก็ทำมุมเสียกับพฤหัสนะตรงนี้ก็มันไม่ค่อยดีกับพฤหัสนะโชคลาภของทางฝั่งเขาเนี่ยนะฝั่งเขานี่ก็คือเดือนที่7นะฮะมีเจ้าเรือนเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์ก็อยู่เรือนที่9แล้วก็เป็นอยู่ในเรื่องของไกลๆเป็นเรื่องต่างประเทศเหมือนกันนะครับถ้าจะมองนะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระยะไกลนะฮะแต่ในส่วนของประเทศไทยเองดาวพฤหัสตัวนี้นะฮะมันโยงสีฟ้ามาถึงลัคนะครับเหตุการณ์ก็พูดได้ว่ามันมีตัวช่วยอยู่นะเป็นการชี้ทางออกให้เราอยู่เหมือนกันนะครับก็คือว่าพฤหัสตัวนี้เนี่ยก็ช่วยลดทอนสิ่งความรุนแรงอะไรต่างๆที่ประเทศไทยได้รับไว้นะครับในระดับที่1นะในระดับ1ครับโดยที่มาดูต่อนะครับก็คือลัคนาเนี่ยมันโยงเส้นสีเขียวไปหามฤตยูนะครับมฤตยูตรงนี้นะครับเหตุไม่คาดฝันเป็นเรื่องน่าตกอกตกใจณเวลานั้นนะครับของประเทศไทยนะฮะเดือนที่10นะครับเดือนที่10ก็คือเป็นเมนอีเวนต์รวมถึงรัฐบาลด้วยนะก็คืออยู่ในสภาวะที่ตื่นเต้นตกใจนะครับตื่นเต้นมีอะไรใหม่ๆซึ่งผิดคาดอะไรประมาณนี้นะก็แต่มันเป็นเส้นสีเขียวนะครับกับตัวมฤตยูตัวนี้มันโยงเป็นเส้นสีเขียวกับจุดต่างๆดาวต่างๆนะฮะแล้วก็มันส่งกระแสมาถึงลัคนาเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ผลในเชิงที่เป็นผ่อนคลายนะก็คือหมายถึงเรื่องตื่นเต้นนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราเสียหายตกอกตกใจอะไรจนมากมายนะครับมันก็ยังมีความเบาบางของสถานการณ์ลงมาให้เราอยู่นะครับอันนี้ก็คือฝั่งที่เราตีความนะฮะถัดมาสิ่งที่ตัวเมนอีเวนต์เราก็พูดไปแล้วนะก็คือมันเป็นเรื่องของเมษนะเมษเป็นเรื่องของราศีเมษนะฮะเป็นเรื่องของกำลังเป็นเรื่องของแอคชั่นนะฮะแอคชั่นปุ๊บมันไปอยู่ที่ไหนนะไปอยู่ที่เรือนที่12นะเรือนที่12เป็นเรื่องของภพวินาศนะภพวินาศเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่คือชื่อมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วชื่อวินาศนะมันก็คือมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์นะครับเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยพึงประสงค์มันเท่าไหร่นะครับจังหวะเวลานี้นะก็รวมความนะครับคือเราไม่สามารถพูดอะไรได้มากนะถ้าหากว่าเราไม่มีเคสว่าไอ้ตัวนี้มันคือแผ่นดินไหวเราก็จะแปลได้ประมาณนี้นะฮะแต่เราไม่รู้นะว่ามันเกิดเหตุแผ่นดินไหวอะไรหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่ามันมีเหตุ
ทำนองที่เป็นความรุนแรงฉับพลันเกิดขึ้นนะอังคารพลูโตนะแล้วก็มฤตยูนะครับในจุดสำคัญของดวงนะเวลานั้นเนี่ยเวลาเกิดเหตุเนี่ยตัวพระอาทิตย์นะฮะตัวจันทร์อยู่ในเรือนที่8นะจันทร์ก็คือชั่วโมงนั้นยังอยู่ในช่วงของความเป็นความตายนะครับความเป็นความตายซึ่งก็โยงสีเขียวมาถึงรักเราก็ส่งกระแสที่ไม่ได้ร้ายแรงนักนะฮะตัวเสาเองก็เรื่องจากต่างประเทศเนาะมาก็โยงสีเขียวมาถึงไทยก็ไม่ได้ค่อยร้ายแรงนักนะก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เบากว่านะครับราหูอะไรต่างๆก็ดูมีกระแสสีเขียวมาถึงรักเราเยอะค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าดูจากภาพนี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นนะมันก็ดูให้ภาพที่ค่อนข้างจะเบาๆหน่อยนะก็คือไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่จะบอกได้ว่าเป็นเรื่องของ earthquake หรือเปล่าตรงจุดนี้คือถ้าพูดแบบไม่ลำเอียงก็คือบอกยังไม่ได้นะครับไม่สามารถดูได้ตอบไม่ได้รู้แต่ว่าอังคารกำลังพลูโตก็คือสั่นสะเทือนหรือระเบิดหรือมีการรื้อถอนนะฮะมีการรื้อถอนเกิดขึ้นอย่างฉับพลันอะไรก็ไม่รู้นะฮะในโครงสร้างอื่นๆที่สามารถแปลได้เรือนสุภะนะฮะดาวไปอยู่เยอะสุดนะครับก็เป็นเรื่องของทางไกลนะแล้วก็รัฐบาลไม่ใช่รัฐบาลหรอกเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่อะไรต่างๆนะครับมันก็ตอบไม่ได้นะว่ามันคือเรื่องอะไรนะฮะบ้านเรือนประชาชนก็ทรัพย์สินอะไรพวกนี้ก็ดูไม่มีอะไรทั้งนั้นนะฮะไม่มีอะไรเลยนะครับก็ตอบไม่ได้จากจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูถ้าให้ภาพนี้เราเปลี่ยนเป็นภาพของดวงยูเรเนียนล่ะนะครับดวงยูเรเนียนเนี่ยก็คือณเวลานั้นนะครับแล้วก็พุ่งเป้าจากดวงยูเรเนียนก่อนเห็นได้ว่าตัวยูเรเนียนเนี่ยถ้าดูยูเรเนียนนะครับเราข้ามขั้นจากดวงโลกเนาะมาดูดวงเหตุการณ์เลยนะครับดวงเหตุการณ์เลยก็คือณวันนั้นนะมาดูที่วันนั้นตอนนี้เราผูกดวงที่กรุงเทพประเทศไทยนะเวลาที่เกิดเหตุณเวลานั้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับเนื่องจากว่าพระอาทิตย์ดวงเดียวกันนะครับของทั้งโลกนะเพราะฉะนั้นเรื่องราวก็คือต้องอ่านว่าเรื่องราวในวันนี้นะเป็นเรื่องของ MC MC นี่มันเฉพาะถิ่นนะเป็นเรื่องของเฉพาะถิ่นของเรานะครับถ้าแปลในดวงโลกเนี่ยเราจะไม่ใช้นะเราก็จะมาใช้จันทร์เพราะจันทร์นี้ก็เห็นทั้งโลกพร้อมๆกันนะครับจันทร์เซอุสนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยความแปลมันการประดิษฐ์คิดค้นการสร้างสรรค์สตรีเลือดร้อนทำไมแปลงั้นนะสตรีเลือดร้อนประชาชนรู้กระหายสงครามอันนี้ก็ไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่คำแปลมันนะฮะสุขโครโนสความกลมกลืนของหน่วยงานขนาดใหญ่นะอาทิตย์กิวิโดเป็นเรื่องของครอบครัวสมาคมนะผู้ถือหุ้นหมู่คณะนะทางศิลปะพุทธโครโนสเนปจูนโครโนสนะฮะแต่ที่น่าสนใจคือวันนี้มันไปเข้าอังคารเสาร์ศูนย์รังสีอังคารเสาร์นะครับที่มุม45องศาอังคารเสาร์เนี่ยแปลว่าการบาดเจ็บล้มตายนะเลือดตกยางออกในระดับโลกนะครับเพราะว่าเราดูที่อาทิตย์เนาะโดยที่พฤหัสทำมุมเล็กนะก็คือมุม21เฉยๆนะครับณจุดนี้มี
ทำมุมกับแอดเมตอสที่มุมเล็กกว่านั้นอีกแอดเมตอสนี่ก็แปลว่าหยุดนิ่งหรือดินนะฮะแต่ณเวลานั้นนะครับถือว่ากลุ่มกระจันสะท้อนนะมันกลุ่มกระจันสะท้อนอยู่นะฮะก็คือเป็นจังหวะที่พระอาทิตย์กำลังจะเข้านิวมูนนะก็คือกำลังจะทำนิวมูนเข้าสู่รอบวงจรใหม่ของดวงจันทร์นะครับจริงๆดวงนี้ก็ถือว่าใกล้ๆดวงนิวมูนแล้วนะฮะที่มุมสะท้อนมีจันทร์เสาร์นะครับก็คือเนี่ยความพลัดพรากอารมณ์มันเศร้าหมองนะครับมีทุกชั่วโมงแห่งความเปล่าเปลี่ยวชั่วโมงตอนเย็นชั่วโมงของการพลัดพรากจากบุคคลทั่วไปนะครับคิปิโดแอดเมตอสนะฮะการเปล่าเปลี่ยวนะอยู่ในสถานที่เปลี่ยวโดดเดี่ยวนะครับคือถ้าเรารู้ว่าโครงสร้างนี้อยู่นะคือถ้าจะแปลว่าติดถูกจำกัดจากครอบครัวนะฮะก็ได้นะครับมันก็ถ้าไปอย่างนั้นมันก็จะเข้าข้างตัวเองเยอะไปนะเราก็พิจารณาจากจุดอาทิตย์นะพอจุดอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเรื่องของภาพกว้างของโลกมันจะเป็นแบบนั้นนะครับก็คืออารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าเราจะโฟกัสให้มันชิดลงมาหน่อยนะก็คือในพื้นที่อย่างประเทศไทยนะครับพื้นที่ประเทศไทยแล้วก็ต้องไปดูที่ตัวเมริเดียนนะที่เราผูกดวงตรงนี้นะครับก็คืออยู่ที่ไปที่ MC ก่อน MC อยู่ตรงนี้นะครับโทษทีอันนี้มันไม่ใช่นะฮะMC คืออยู่ตรงนี้นะฮะเราดูตรง MC เนี่ยมันมีเซอุสนะครับการระเบิดของดวงไฟใหญ่ขึ้นจากกลผลผลิตนะการทำตามเป้าหมายกิจกรรมอะไรต่างๆนะก็แปลว่าเครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟความร้อนรุนแรงมันก็ไม่เห็นมีไฟไหม้อะไรนี่นะใช่ไหมในบ้านเรานะไม่มีนะครับพูโตโคโนสนะพูโตโคโนสก็การเลื่อนยศนะอะไรต่างๆนะแต่เสามฤตยูเนี่ยเกิดขึ้นณจุดนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ค่อนข้างมุม difference ค่อนข้างเล็กนะฮะก็คือจุด19นะฮะก็แสดงว่าอันนี้มันมีเกิดเหตุการพลัดพรากโดยฉับพลันเกิดขึ้นนะอันนี้เราเพ่งเล็งอยู่ที่ตัว MC ของที่เราผูกดวงก็คือในกรุงเทพนะครับเป็นตัวแทนของเรื่องของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็ณเวลานี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความตายฉับพลันความตึงเครียดภายใต้แรงกดดันคือแล้วแต่จะแปลแหละนะฮะแต่อันนี้ก็คือภาพดาวมันบอกอะไรมานิดหน่อยนะซึ่งก็เราก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะแต่ว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับแต่มันมีแพทเทิร์นของมันอยู่นะฮะโพไซดอนพุทธเนี่ยการคิดแนวความคิดอุดมคติอะไรต่างๆโคโนสวาคานุสนะเป็นจังหวะที่ผู้ตัดสินชี้ขาดในการต่อสู้นะอำนาจแห่งรัฐมหาอำนาจซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในถ้ามองในแง่ว่ารัฐใช้รัฐบาลใช้อำนาจที่มีอยู่นะครับอย่างสูงสุดเพื่อสั่งการอะไรก็ได้นะถ้าจะมองอย่างนั้นนะครับก็คือมันเกิดเหตุในจังหวะที่ว่าอยู่ต้อง implement เรื่องนี้นะครับแล้วก็MC เราไปฉากกับลัคนาอังคารนะครับลัคนาอังคารเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการบาดเจ็บเนาะ MC เซอุสนะก็มีการดำเนินการอย่างมีเป้าหมายเกิดขึ้นนะคือถ้าเรารู้เรื่องว่ามันเป็นเรื่องของ earthquake เนาะการดำเนินการเรื่องการเซตแผนอะไรต่างๆปุ๊บมันต้องเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ Hades Apollon นะเราไม่ค่อยมีประสบการณ์นะครับขาดประสบการณ์มีลักษณะการขาดประสบการณ์อยู่
พฤหัสแอดมิตอสนะฮะกำไรจากวัตถุดิบนะฮะอังคารเซอุสนะครับณจุดเวลานี้ก็เข้ากับจุดที่ดูความหมายแย่ๆก็ตรงนี้นะครับเสาร์มฤตยูแล้วก็มีทำมุมเล็กๆแต่เป็นดาวใหญ่ดาวเด่นนะดาวโดดนะพูดดาวโดดก็คือฮาเดสนะฮะที่มุม11องศานะครับในฝั่งของการสะท้อนของยูเรเนียนนะครับยูเรเนียนก็มีสะท้อนเซอุสโครโนสเหมือนกันนะการดำเนินการอย่างมีเป้าหมายจากรัฐบาลนะครับอาทิตย์พลูโตก็มีการพัฒนาการไปของร่างกายนะฮะ MC โครโนสอาทิตย์วาคานุสนะก็เป็นกำลังความแข็งแรงพฤหัสมฤตยูโชคดีฉับพลันหรือโชคร้ายฉับพลันก็ได้นะครับถ้าพฤหัสอยู่ในโครงสร้างที่ร้ายๆต้องดูว่าพฤหัสที่อยู่ในโครงสร้างที่ร้ายๆหรือไม่นะก็ไปดูจากสูตรตรงนี้นะครับแล้วก็ไปเพ่งเล็งตัวพฤหัสของเขาอีกทีหนึ่งนะครับว่าในดวงนี้พฤหัสมีโครงสร้างเป็นยังไงพฤหัสตอนนี้มีดาวแย่ๆแปะอยู่กับมันหรือเปล่านะก็มีฮาเดสนะครับแต่ว่ามีโครโนสประกอบก็ยังไม่ชัดเจนนักนะมีเรื่องปุ๊บปั๊บฉับพลันนะครับราหูแอมบิตอสนะฮะเกี่ยวข้องกับความตายนะฮะในฝั่งของการสะท้อนจันทร์อพอลลอนนะเสาร์อพอลลอนโครโนสฮาเดสโครโนสเนาะเสาร์วาคานุสนะเสาร์วาคานุสราหูวาคานุสนะฮะก็คืออุปสรรคอย่างใหญ่หลวงเกี่ยวข้องนะเสาร์พลูโตมฤตยูแอดมิตอสนะครับเกี่ยวข้องณจุดนี้นะจะเห็นได้ว่าพฤหัสเนี่ยเกี่ยวข้องกับจุดสะท้อนของแผ่นดินไหวนะการพังทลายจากการสั่นสะเทือนในมุม45ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับแผ่นดินไหวแตกทำลายฉีกขาดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูตามสูตรตะกี้นะที่ MC นะครับ MC เราเห็นอะไรอยู่นะที่ MC เราเห็นพฤหัสตะกี้ที่เราไปดูพฤหัสนะจากสูตรอะไรสักสูตรหนึ่งนะของ MC นะครับ MC เนี่ย MC มันจะอยู่นะโชคดีฉับพลันแต่ครั้นี้เนื่องจากว่าตะเกียเราเห็นเราตามไปดูที่พฤหัสใช่ไหมฮะเราเห็นว่าพฤหัสเนี่ยมันเข้าโครงสร้างของแผ่นดินไหวนะฮะมันจะอยู่แอดมิตอสนะครับสะท้อนอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นโชคดีตรงนี้เราจะมองว่าเวลาเกิดเหตุมันจะโชคดีได้ยังไงนะเหตุแบบนี้นะเหตุแผ่นดินไหวมันจะโชคดีก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับเพราะนั้นก็คือไอโครงสร้างตัวนี้เป็นพฤหัสมฤตยูนะครับก็คือเป็นโชคร้ายโดยฉับพลันมากกว่านะครับเป็นโชคร้ายโดยฉับพลันมากกว่านะอันนี้ก็จะเป็นลอจิกซึ่งเราค่อยๆตามไปนะครับจะเห็นได้ว่ายูเรเนียนเนี่ยมันไม่ได้ดูง่ายนะส่วนใหญ่มักจะใช้ได้ดีกับกรณีที่เหตุเกิดแล้วนะแล้วก็ตามมาสืบดูว่าโครงสร้างท้องฟ้าเป็นยังไงนะครับมันก็เลยเป็นเรื่องยากที่จะทำล่วงหน้านะเพราะเราไม่ว่างพอนะที่จะไล่เช็คอะไรแบบนี้ได้นะในเรื่องนะก็คือในที่เราคุยกันนะครับในวงของเรานะของนักโหราศาสตร์สมัครเล่นของเราเนี่ยก็คือเราคิดว่าจะมีประโยชน์แค่ไหนนะถ้าเกิดเราสามารถบอกได้ว่าจะมีน้ำท่วมล่วงหน้านะครับมีแผ่นดินไหวล่วงหน้ามีไฟไหม้ล่วงหน้าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าดูจากดวงนะครับมันก็ยังเป็นเรื่องอะไรที่ยากแล้วก็ต้องใช้พลังงานในการทำเยอะนะครับ
เนาะอันนี้ก็เห็นได้ว่าเราอยู่ที่ MC นะ MC ก็คือเรื่องราวสำคัญที่สุดในขณะนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับอีกตัวหนึ่งที่จะบอกเป็นโลเคชันนะที่จะบอกสภาวะของบ้านเราได้นะครับก็คือตัวสภาพแวดล้อมของเรานะครับก็คือตัวลัคนาโอเคเรามาดูที่ลัคนานะเห็นได้ว่าลัคนาณขณะนั้นของประเทศไทยนะครับเราเกี่ยวข้องนะมฤตยูราหูนะเหตุการณ์ฉับพลันการติดต่อที่น่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นโดยฉับพลันนะถ้ามันเท่ากับอังคารเสาร์ก็หมายถึงกำลังตกอยู่ในความเป็นความตายนะครับอังคารเสาร์ด้วยหรือเปล่านะครับมีอังคารอยู่นะฮะอังคารเสาร์ในโครงสร้างนี้เราลองไล่ดูนะไปดูทางฝั่งของจุดสะท้อนด้วยนะฮะเห็นได้ว่าจริงๆเสาก็มีบทบาทอยู่หลายๆจุดนะครับแต่ไม่มีอังคารเสาร์โดยตรงนะครับก็อังคารเสาร์คู่ไม่มีมีราหูเสาร์นะครับเกี่ยวข้องกับการพลัดพรากนะเกี่ยวข้องกับอุปสรรคเกี่ยวข้องกับความตื่นเต้นนะฮะแล้วก็ศุกร์ราหูเหตุการณ์ที่สมปรารถนานี่ความแปลมันอาจจะไม่ค่อยดีนักนะก็คือมีความราบรื่นบางประการนะเอาไปว่าดาวศุกร์เนี่ยก็คือความราบรื่นบางประการก็คือมันก็ไม่ได้แย่สถานการณ์โดยภาพรวมของเวลาขนาดนั้นในประเทศไทยมันก็ไม่ได้แย่นะแต่มันอยู่ในสภาวะที่เราเจอกับเรื่องตื่นเต้นนะแล้วดูความสนิทองศานะครับอยู่ที่จุด06นะเกือบสนิทมากนะครับลัคนาเซอุสนะครับก็มีการดำเนินการอย่างมีเป้าหมายนะก็คือถ้ามองดูแล้วก็คือเราก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่ผู้คนต้องอยู่ในโปรโตคอลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเพื่อเอาตัวเองออกจากจุดนั้นนะอาจจะเป็นอยู่ในกระบวนการของการหนีไฟอะไรพวกนี้ก็คือมันมีเซอุสอยู่เซอุสแปลว่าเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรนะครับโครโนสอะพอลลอนนะก็นักวิทยาการการแผ่ความสูงความกว้างนะการแผ่ขยายขนาดใหญ่ไปในเชิงคือถ้าโครโนสนะโครโนสมันแปลว่าสูงด้วยนะสูงแล้วอะพอลลอนนะตึกสูงก็ได้นะเนี่ยอะพอลลอนแปลว่าจะเยอะนะครับก็คืออาจจะเกี่ยวข้องกับถ้าตีความเข้าข้างตัวเองนะก็คือพวกการขยับขยายขึ้นข้างบนนะอาจจะแปลไม่ได้ว่าคอนโดพวกตึกสูงในพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะแล้วก็เวลานั้นก็เข้ากับลัคนาเมริเดียนด้วยนะฮะแล้วก็มุมหนึ่งนี้จริงๆเราไม่อยากจะดูนะเป็นมุม22นะแต่ว่ามันมีกรณีอยู่เหมือนกันนะครับว่าในเหตุการณ์สำคัญเนี่ยมันออกไอ้มุมเล็กๆอย่างมุม22ครึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นมุมที่รุนแรงนะครับคือเราดูว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เรารู้แล้วนะมันเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูองค์ประกอบตรงนี้ด้วยนะก็จะเห็นว่ามันมีการแอมเมตอสวาคานุสนะครับก็คือเป็นเรื่องของชะตาดำรังแกนะถูกทำให้แข็งเป็นอุปสรรคยังใหญ่หลวงนะครับมีราหูคิปิโดนะมีเสาฮาเดสอยู่ในสภาวะที่หดหู่และทมทุกข์นะครับจันทร์โครโนสนะอาทิตย์เนปจูนคือไม่แน่ใจอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็มาดูนะแล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของดาวสะท้อนนะฮะเห็นได้ว่าที่ลัคนาประเทศไทยเนี่ยนะมันเล็งอยู่กับแอดมิตอสสะท้อนนะครับซึ่งตรงนี้เป็นดาวโดดนะเป็นดาวทิพย์โดดทำมุมใหญ่นะฮะ180นะก็ถือว่าเกี่ยวข้องก็มีเรื่อง
ที่ร้ายแรงเกิดขึ้นนะฮะ MC Hades นะครับความโศกเศร้านะแล้วก็ความตกต่ำความโครโนสนะยิ่งใหญ่ก็มีนะครับเดเซอุสนะครับเดเซอุสแปลว่าความเลวทรามความขี้เกียจการถูกทำให้หยุดนิ่งนะครับถูกทำให้หยุดนิ่งการปฏิบัติงานไม่ได้นะปฏิบัติงานไม่ได้คนก็หยุดงานเนี่ยคนก็ทำงานไม่ได้ถูกทำให้หยุดงานขัดขวางการปฏิบัติงานถูกลงโทษไม่ให้ทำอะไรนะครับการหยุดงานการปิดโรงงานโดยอะไรต่างๆซึ่งก็ความหมายก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นนะครับลงมาก็ไล่ลงมาลัคนาหาเดสนะก็คือดูแล้วคนก็รู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะมีความงงอยู่นะครับแต่ในมุมอันนี้มุมเล็กไปนิดหนึ่งนะครับมุม11 ครึ่งด้วยซ้ำจะเห็นได้ว่าตัวมุม22นะครับแล้วก็ยังได้พฤหัสอยู่บ้างนะได้พฤหัสอยู่ก็สถานการณ์ก็ไม่ได้เลวร้ายมากนะก็ยังโอเคนะครับนี่ก็คือดูในเชิงของเกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรงนะฮะตอนนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งซึ่งจะบ่งบอกความเป็นประเทศไทยนะเหตุการณ์ในประเทศไทยอีกอันหนึ่งก็คือจุดร่วมนะฮะระหว่างลัคนาเมริเดียนนะครับลัคนาเมริเดียนเห็นว่าลัคนาเมริเดียนณปัจจุบันนี้นะครับณจุดนี้มันเท่ากับพฤหัสแอดมิตตอสนะเท่ากับกลุ่มพฤหัสแอดมิตตอสโครโนสฮาเดสทำมุมนะมีเซอุสมีเสาการพัดพลาดฉับพลันการเกี่ยวข้องกับความตื่นเต้นนะครับลงมาดูถึงเสาโพไซดอนจันโพไซดอนนะคิดถึงพระถึงเจ้ากันละตกอกตกใจนะความคิดบางคนเนี่ยก็เห็นว่าในระหว่างที่กำลังหนีเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนะคิดว่าถ้ากูตายไปจะทำยังไงวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโพไซดอนเนี่ยมันแปลว่าคำแนะนำหรือเป็นเรื่องของอุดมการณ์ในใจอ่ะก็คือมันความเชื่ออะไรที่อยู่ในใจเรามันโผล่มาอาจจะมาแสดงออกของแต่ละคนตอนนั้นก็ได้นะคือกูจะรอดไหมเนี่ยสวดนะพอเชื่ออะไรก็สวดมนต์อะไรกันไปนะครับคิดถึงหน้าลูกอะไรเงี้ยนะครับก็มีแอดมิตตอสะท้อนนะมี MC Hades MC ตัวพฤหัสมันจะอยู่นะก็โดยภาพรวมของประเทศไทยก็เท่าที่ดูก็คือมันอยู่ในสภาวะที่ตื่นเต้นนะแล้วก็มีการหยุดงานถูกขัดขวางไม่ให้ทำงานนะครับความสูญเสียก็เหมือนจะมีนะครับแต่ว่ามีได้พฤหัสมาช่วยอยู่หลายจุดนะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็อาจจะผ่อนคลายลงไปนะครับอันนี้ก็คือในจุดที่เราบอกว่าณเวลานั้นโดยสภาพรวมเป็นยังไงนะคราวนี้ถ้าเราดูแบบยูเรเนียนเอาเฉพาะจุดเข้าไปนะครับเรามีจุดที่เรียกว่าผมมีข้อมูลอยู่ว่าเพราะว่าอันนี้เราก็ทำไว้แล้วนะจะเห็นได้ว่าเนี่ยเรามีเรื่องของการเลือกตั้ง President นะเรื่องของหมอเรื่องของน้ำท่วมเรื่องของ earthquake นะ earthquake ก็คือตัวนี้แหละนะสูตรประเภทนี้นะครับแล้วก็แอดเข้าไปที่ชาร์ตนะก็จะเห็นได้ว่าเราจะตรวจสอบจากจุดพวกนี้นะครับก็จะดูว่าจุดหมายเลข1นะก็แปลว่าจุดหมายเลข1นะก็เป็นจุดสมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับณจุดนี้นะครับมันเข้าจุดเจ้าชะตาหรือไม่นะของประเทศไทยนะ
ก็จะเห็นได้ว่าณจุดนี้มีเข้าราหูโครโนสนะครับที่เห็นอยู่นะฮะมีเมษฮาเดสนะฮะก็เป็นเรื่องของภาพรวมของโลกด้วยนะครับมีลัคนาพฤหัสนะก็แสดงว่าสถานการณ์การเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวในประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังมีตัวช่วยนะเป็นพฤหัสเข้ามาทำให้สถานการณ์ไม่ได้แย่มากนะครับMC คราวนี้มาดูฝั่งสะท้อนนะฮะก็ตื่นเต้นตกใจกันเพราะเข้า MC นะครับแล้วเข้าไม่ได้ตีอยู่นะฮะเข้ากับจุดหนึ่งเนี่ยทำมุมฉากกับตัวอะไรของมันเองเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็เข้ากับจันทร์ราหูด้วยนะคือประชาชนเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวนี้นะครับทั่วๆเลยนะฮะนี่คือจุดที่1ที่เป็นสูตรของแผ่นดินไหวสูตรที่2เป็นสูตรแผ่นดินไหวอีกสูตรหนึ่งนะครับหมายเลข2เนาะตัวนี้นะครับสูตรมันจะอยู่เซอุสลบฮาเดสนะมันอยู่เซอุสลบฮาเดสเดี๋ยวนะจุดนี้นะครับโอเคแล้วอยู่เซอุสลบฮาเดสนะครับณจุดนี้เข้าอาทิตย์อพอลลอนนะเข้าเมษเหมือนกันนะครับเข้าราหูก็มีความเกี่ยวข้องนะแต่ยังไม่ได้ระบุโลเคชันมากนะที่มันเกี่ยวข้องกับในส่วนของไทยจริงๆก็มีนี่เข้าจันทร์เข้าอาทิตย์จันทร์อันนี้อาทิตย์จันทร์นี่ก็เป็นเวลาของโลกกับชั่วโมงนั้นนะช่วงลงนั้นนะคือเรามองว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันเป็นคือมันส่งผลทั่วโลกอ่ะคือทุกคนทั้งโลกเนี่ยเห็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ดวงเดียวกันพร้อมๆกันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องของเรื่องในโลกนะครับแต่ที่มาถึงประเทศไทยก็คือเห็นว่ามันมี MC AC อยู่นะครับลัคนาเมริเดียนนะเข้ากับแอดมิตอสนะแอดมิตอสนี่จริงๆอ่ะความหมายหนึ่งมันคือที่ดินนะครับเป็นวัตถุดิบหรือสิ่งที่อยู่ลึกลงไปนะครับก็คือแอดมิตอสนะครับเกี่ยวข้องด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะฮะคราวนี้มาดูดาวสะท้อนก็จะเห็นว่ามันเข้ากับจันทร์มฤตยูนะครับจุดนี้มันเข้ากับจันทร์มฤตยูนะครับโดยที่สูตรมันเองไม่มีจันทร์มฤตยูอยู่นะครับมีมฤตยูอยู่แต่ไม่มีจันทร์แต่ก็คือชั่วโมงนั้นเนี่ยเป็นชั่วโมงความตื่นเต้นนะครับเป็นชั่วโมงของความตื่นเต้นแน่ๆนะแล้วก็เข้าหลายๆจุดเข้าMC MC เรานะ MC อังคารนะครับเห็นว่า MC อังคารสะท้อนนะก็แสดงว่าก็คือมันมีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะการเสียเลือดเสียเนื้ออะไรเงี้ยนะครับในในที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรานะครับนี่คือจุดที่2มุมอื่นๆก็จริงๆจะพูดถึงก็ได้นะเนี่ยลัคนาแอมิตอสนะครับเกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ลึกลงไปหรือการอยู่ประจำที่นะการอยู่ประจำที่ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับราหูอาทิตย์เสาร์นะถ้ากับอาทิตย์เสาร์ความยากลำบากทางกายก็เกี่ยวข้องอยู่นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งจุดที่3นะครับจุดที่3ที่เป็นสูตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแผ่นดินไหวนะอันนี้เป็นสูตรรังสีมฤตยูแอมิตอสแปลว่าแผ่นดินไหวเลยโดยตรงนะฮะมฤตยูแอมิตอสนะครับสักครู่ไปไหนนะถ้าเห็นนะตามสูตรนะครับมฤตยูแอมิตอสแปลว่าการสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวคือจุดนี้เป็นจุดที่ชัดเจนที่สุดนะในการมองหานะครับเราก็ดูแค่ว่าณจุดนี้มันเข้าจุดเจ้าชะตาอะไรบ้างก็เป็นลัคนาพุธนะฮะลัคนาอันนี้เข้าที่ไทยเลยนะก็คือเป็นการรับรู้ของสาธารณของพวกเรานะครับว่ามันมีเรื่องของมฤตยูแอมิตอสเกิดขึ้นนะครับมี
กิจกรรมนะเข้ากับจันทร์อพอลลอนนะเข้าจันทร์คือชั่วโมงนั้นนะครับมีเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะฮะมีการสวดการอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะฮะมีเนี่ยอาทิตย์แอนมิตอสก็ถูกการจำกัดด้วยกายนะฮะข้อจำกัดทางกายไม่ให้ขยับไปไหนมีอะไรอีกนะ MC เนี่ยเข้า MC นะครับจุดนี้เนี่ยเห็นได้ว่าเนี่ยจุดนี้จุดแผ่นดินไหวนะครับเข้าลัคนาเมริเดียนนะร่วมนะครับก็คือเข้าไทยเต็มๆเข้าตรงๆนะครับไม่อ้อมคอมก็อ้อมไม่อ้อมคอมนะฮะมีเข้าจุดเมริเดียนอยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับที่เป็นเฉพาะเรื่องของประเทศไทยนะก็ดูแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันมีสูตรของแผ่นดินไหวเกิดขึ้นแล้วเราก็เกี่ยวข้องด้วยนะฮะสูตรที่3สูตรที่4คือสูตรอะไรว่าเนี่ยนะก็เป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะเป็นมฤตยูแอมิตอสลบอาทิตย์นะฮะจุดนี้แหละนะก็เข้ากับลัคนาโครโนสนะครับเข้า MC โครโนสเข้าประเทศไทยเนาะราหูนี้ทั่วโลกนะครับเป็นของโลกนะครับเราก็ข้ามไปเราจะดูเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับไทยราหูเนี่ยเข้าอีกแล้วนะเข้าเป็นมุมเล็งของลัคนาเมริเดียนนะก็คือมันเข้าไทยแหละนะตรงๆของไทยเลยนะทำมุม45สะท้อนกับ MC สะท้อนนะครับลัคนาอังคารนะครับก็มีการบาดเจ็บนะครับก็เห็นอยู่นะครับก็จะเห็นได้ว่าสูตรทางเมริเดียนทางยูเรเนียนเนี่ยมันก็มีสูตรที่เราสามารถที่จะพอไฟล์เอาได้นะครับว่ามันเกิดเหตุขึ้นจริงๆนะครับเราอัดมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือดูจากภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะแต่ครั้นี้ถ้ามันมีอีกอันนึงนะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งไม่ใช่อีกคลิปหนึ่งเป็นอีกดวงหนึ่งคือเราเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยแล้วเรามาดูเนี่ยมันจะเห็นว่าทางยูเรเนียนเนี่ยมันจะมีภาพของแผ่นดินไหวปรากฏอยู่แต่ตรงนี้เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์นะครับกับการที่จะทำให้การใช้โหราศาสตร์มันเกิดประโยชน์เกิดขึ้นนะจริงๆมันควรจะต้องพิจิตรได้ก่อนนะดังนั้นก็คือเราก็กลับไปดูที่ตัวในปีนะดูดวงปีก่อนนะครับดวงปีนี้นะก็คือดูครอบคลุมก่อนว่าปีนี้ประเทศไทยมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวหรือเปล่านะถ้าขยันตรวจนะโอเคนะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นดวงนิวเยียร์ของประเทศไทยนะครับคำนวณไว้ตั้งแต่วันที่21 เดือน 12นะในคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมไม่ได้คุยลงไปไม่ได้ดูลงไปในรายละเอียดถึงภัยพิบัตินะผมก็ดูสภาพแวดล้อมทั่วไปของประเทศไทยก็คือถ้าจำได้เนี่ยก็ดูว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับเราทำมาหาได้ก็ตามสภาพนะครับการทำงานของรัฐบาลอะไรต่างๆขององค์กรอะไรต่างๆก็ดูจะไปงั้นๆนะฮะก็คือไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ถ้าแต่เราในคลิปนั้นเนี่ยเราไม่ได้ดูในเรื่องของภัยพิบัตินะครับเราก็ลืมไปเลยนะผมก็ลืมไปเลยว่าผมจะดูเรื่องภัยพิบัติประกอบนะแต่เห็นคลิปมันพูดแล้วมันยาวก็เลยไม่ได้ทำนะฮะอันนี้เราคุยไปกี่โมงแล้วเนี่ยโอเคยาวแล้วคลิปนี้ผมว่ามันเริ่มยาวนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าถ้าเราดูตั้งแต่ New Year นะผูกตั้งแต่21ธันวาปี2024ก็คือเป็นดวงปีใหม่ของปีนี้นะทั้งปีเนี่ยในภาพของประเทศไทยและผูกที่ประเทศไทยนะครับเราใช้วิธีการคล้ายๆกันก็คือระวางจุดที่มันเป็นจุดแผ่นดินไหวนะที่มันชัดเจนที่สุดก็คือจุดที่3นะเราลองไปดูว่าจุดที่3เนี่ยมันเราจะพอเห็นไหมนะถ้าเห็นเนี่ยมันก็จะดูมีแนวนะว่าปีหน้าเนี่ยถ้าเราจะดูเนี่ยมันก็น่าจะใช้ได้นะฮะอันนี้ความน่าสนใจอยู่ที่จุดที่3นี่นะครับเห็นอะไรไหมฮะตัวมฤตยูอพอลลอนไม่ใช่ดิตัวมฤตยูแอมิตอสเนี่ยมันเข้ากับ MC ประเทศไทยพอดีนะ
เข้ากับเมริเดียนประเทศไทยพอดีเป๊ะนะครับในจาน90องศานะครับมันเท่ากับ MC นะในมุมฉากนะมุมถือว่าเป็นมุมแรงนะครับภาพจุดที่3เนี่ยมันบอกเราไปแล้ว1ดอกนะแล้วก็ณเวลาเดียวกันจะเห็นได้ว่า MC มันไปเล็งกับตัว hard disk ด้วยนะครับตัว hard disk แปลว่าความแย่นะความโศกเศร้าเสื่อมโทรมอะไรต่างๆนี่ก็คือมันก็เห็นภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับจุดที่3ก็คือจุดแผ่นดินไหวสูตรของแผ่นดินไหวนะครับเข้า MC ชัดพอสมควรนะอันนี้ก็คือถ้าเราโฟกัสตั้งแต่ตอนนั้นนะเราอาจจะเห็นเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ได้นะครับเป็นแค่จุดเดียวนะจุดเดียวที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับเพราะนั้นเราไปตามดูที่จุดหมายเลขอื่นๆที่เป็นสมการของแผ่นดินไหวว่ามันเข้ากับประเทศไทยตอนนั้นหรือเปล่านะก็มาเพ่งเล็งดูนะครับก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาพณจุดนั้นเนี่ยก็คือในปีนี้มันถ้าจะพูดว่ามันเข้าทางมุมกาตัวที่ไม่เกี่ยวข้องที่เป็นดาวใหญ่อย่างเช่นจันทร์เนี่ยอันนี้มันจะเป็นเรื่องของโลกมากไปนะฮะมันก็ถ้าจะตีความมันเป็นเกิดแผ่นดินไหวในประเทศไทยพวกมันก็เข้าข้างตัวเองนะครับเราจะต้องดูโครงสร้างที่มันเป็นมีส่วนนี้เป็นจุดเจ้าชะตาของประเทศอยู่นะครับอย่างเช่นลัคนาเมริเดียนเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะก็จะเห็นได้ว่ามีลัคนาวาคุนุสนะครับจุดอันเนี้ยจุดแผ่นดินไหวเนี่ยเข้าลัคนาวาคุนุสนะฮะแล้วก็เข้าลัคนาอังคารก็มีโอกาสนะที่เราจะได้รับนะได้รับผลจากจุดแผ่นดินไหวในดวงที่เราผูกนะในจุดที่เราสงสัยอยู่นะครับตามสเต็ปนะคือ3เนี่ยเราเห็น3มันกลุ่มกับ MC นะครับแล้วเราก็เช็คจุดอื่นๆนะจุดที่1มันมีไหมก็เข้า MC นะเข้า MC ที่มุม22ครึ่งนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับดวงระยะเป็นดวงปีนะก็คือ MC อาทิตย์นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบุเกี่ยวกับเรานะครับเกี่ยวกับประเทศเรานะครับก็เข้าอยู่นะฮะก็ MC เนปจูนด้วยนะก็แต่เป็นมุมที่อาจจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับก็คือมันมีโอกาสนะแต่ครั้นี้สิ่งที่ผมยังสงสัยอยู่ว่าแล้วปีอื่นๆมันจะไม่มีโครงสร้างนี้หรือเปล่านะแต่เรายังไม่ได้ทดสอบผมยังไม่ได้ทดสอบว่าถ้าเราย้อนไปอีกปีหนึ่งเราจะใช้วิธีการนี้ตรวจสอบได้หรือเปล่านะอันนี้เรายังไล่หาดูอยู่ว่าในดวงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยมันจะบอกอะไรได้ไหมนะถ้าเราสังเกตดูถ้าเราคิดว่ามันจะมีเราสังเกตดูมันจะเจอหรือเปล่านะในฝั่งของดาวสะท้อนจุดนี้ไม่ค่อยมีนักนะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับมีราหูเสาร์มุม45นะฮะสะท้อนซึ่งราหูจันทร์ในพวกนี้ก็เป็นเรื่องของโลกนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโลกมากไปนะไม่สามารถอิงกับประเทศไทยได้นะมันในโลกมันต้องมีแผ่นดินไหวแหละนะแต่มันเกี่ยวข้องกันเราหรือเปล่าเราต้องดูที่จุดเจ้าชะตานะครับจุดที่1นี่ก็เบาๆนะสู้จุดที่3ไม่ได้นะจุดที่3ชัดกว่าไปดูจุดที่2นะฮะจุดที่2โอเคมาดูจุดที่2นะครับจุดที่2นี่เข้ากับ MC จันทร์นะเราก็โดนอีกแล้วนะครับก็คือเข้า MC ของเรานะครับก็คือจุดนี้ก็เป็นจุดเจ้าชะตาอีกจุดหนึ่งนะเป็นจุดแผ่นดินไหวอีกอันหนึ่งซึ่งเข้าสูตรอยู่นะครับกุมกับอาทิตย์1ก็คิดว่าผ่านไปก่อนแล้วกันนะเพราะไม่มีจุดเจ้าชะตาที่มันเป็นเฉพาะของประเทศไทยนะครับจุดนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะครับจุดนี้ก็ผ่านไปนะจุดที่3มันกุมกับอันนี้อยู่แล้วนะเราเห็นอยู่แล้วนะก็มาดูจุดที่4นะครับจุดที่4นะครับจุดที่4เป็นเรื่องของโลกจริงๆนะครับในดวงปีใหม่เนี่ยมีเรื่องตื่นเต้นของโลกแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของ
ที่มันชัดเจนนักนะครับเกี่ยวกับเรื่องอันนี้แต่บังเอิญที่ว่าเราไปจี้ที่จุดที่4ซึ่งมันเป็นจุดแผ่นดินไหวแสดงว่าโลกรับรู้นะโลกก็ตระหนกกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับทั้งโลกเลยนะก็ตระหนกอยู่ในส่วนของประเทศไทยเราก็เหมือนกับมีอะไรให้เราอ้างอิงได้ไหมนะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับจุดนี้นะมีตรงนี้นะฮะ MC Emitos นะครับก็เกี่ยวกับดินอีกแล้วนะเกี่ยวกับพื้นดินนะครับจุดที่5นี่เป็นจุดพิเศษซึ่งผมวางไว้นะคือจุด Emitos วันคนุลบพฤหัสก็คือความหมายของมันคือจุดพ้นจากวิกฤตนะจุดสามารถพ้นจากวิกฤตอย่างราบรื่นหรือไม่นะฮะก็ลองคลิกดูแล้วกันนะครับจุดราบรื่นนะในปีนี้ของประเทศไทยเนี่ยเรายังไงซะเนี่ยเราเห็นได้ว่ามันจุดนี้มันเข้ากับลัคนานะครับของประเทศไทยอยู่นะฮะก็แสดงว่าเรื่องราวต่างๆในประเทศไทยที่มันดูแย่ๆอะไรพวกนี้นะสุดท้ายเนี่ยมันก็มักจะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผ่านพ้นไปด้วยดีในที่สุดนะฮะจุดนี้เท่ากับ MC จันทร์นะครับก็เช่นเดียวกันนะก็ยืนยันนะครับว่าจุดพ้นจากวิกฤตอะไรต่างๆอย่างโชคดีเนี่ยคือประเทศไทยน่าจะผ่านไปได้นะถึงแม้จะมีเรื่องยุ่งยากอะไรต่างๆนะก็น่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับจุดนี้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินที่ผ่านไปด้วยดีนะครับลักษณะแอมิตอสนะอาจจะถูกจำกัดเล็กแล้วแต่นะครับความยากลำบากก็ผ่านไปด้วยดีนะก็น่าจะผ่านได้นะแต่ดูจะช้าไปนิดนึงนะช้าๆผ่านด้วยแบบช้าๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นการไฟล์เอาท์นะว่าโอเคสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะไปดูจากดวงปีนะเราก็จะพอจะเห็นนะแต่นี่ค่อนข้างชัดนะครับว่ามีเหตุการณ์มฤตยูแอดมิตอสเกิดขึ้นนะครับกับประเทศไทยนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันให้ภาพกว้างว่ามันจะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนนะถ้าเราจะไล่อีกทีหนึ่งแล้วก็ต้องมาไล่ดูนิวมูนที่ผ่านมาก่อนหน้ามันนะครับก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่28เหมือนกันนะจริงๆมันเป็นนิวมูนที่จะต้องดูก็คือนิวมูนที่28เดือน2นะครับแล้วเราวางจุดเดียวกันเข้าไปนะ PD5 สูตร Earthquake นะแอดเข้าไปนะครับจุดที่ชัดเจนที่สุดจากดวงปีก็คือมัตยูแอดเมตอสนะครับก็คือจุดหมายเลข3นะฮะจุดหมายเลข3เนี่ยในดวงเดือนนะฮะของที่เกิดขึ้นนะในดวงเดือนที่เริ่มตั้งแต่วันที่28เดือน2จนถึง28เดือน3 27เดือน3 28เดือน3นะครับมันมีสภาพของสิ่งที่เรียกว่าแผ่นดินไหวให้เราเห็นไหมนะครับก็คือเราก็ดูเห็นได้ว่าไม่ค่อยชัดนักนะเดือนการกุมนะครับก็ไม่ค่อยชัดนักนะครับสำหรับการนิวมูนที่28เดือน2สิ้นสุด28เดือน3นะซึ่งก็เป็นวันเกิดเหตุพอดีนะครับเพราะฉะนั้นในเคสแบบนี้ก็คือมันหรือว่าไอ้ดวงนี้มันสิ้นอิทธิพลไปแล้วนะครับมันก็เลยไม่ออกดวงนี้ก็ต้องไปดูอีกดวงนึงประกอบนะเป็นดวงที่ใหม่กว่าดวงเดือนที่ใหม่กว่าอีกทีหนึ่งเกี่ยวข้องกับไทยหรือเปล่านะถ้าดูจากนี้จุดที่3เนี่ยไม่เข้านะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับมีเกี่ยวข้องเข้าจุดเจ้าชะตาเนาะมีไหมมุมอันนี้ก็ว่างไปนะฮะมีลัคนามุม22ครึ่งนะก็คือถ้าเกิดเหตุมันก็เบาๆนะไม่ได้หนักมากนะก็คือมีพฤหัสช่วยอยู่นะครับเรามาดูต่อในฝั่งของการสะท้อนนะมีราหูนะ
ตรงนี้มีลัคนาแอมิตอสอยู่นะครับในฝั่งของการสะท้อนนะอันนี้ก็เห็นภาพอะไรนิดหนึ่งนะครับว่าโอเคมันเกี่ยวข้องกับเรื่องแผ่นดินแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องตื่นเต้นนะฮะจุดหนึ่งล่ะจุดหมายเลขหนึ่งจุดหมายเลขหนึ่งที่เข้ากับลัคนาฮาเดสนะมีลัคนาโครโนสมี MC ก็ไม่ค่อยชัดนักนะไม่ค่อยชัดนักนะครับเพราะฉะนั้นดวงนี้อาจจะดูไม่เห็นนะครับเดือนนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าเหตุมันจะเกิดวันที่28ตอนบ่ายโมงนะเราก็บอกได้ว่ามันก็มองไม่เห็นแหละนะครับจากดวงนี้นะครับนอกจากจะโยงให้มันเห็นนะครับคืออันนั้นก็เหมือนว่าเข้าข้างตัวเองมากไปเนาะเหมือนจะไม่เห็นนะฮะเราก็มาดูอีกดวงหนึ่งนะก็คือดวงนิวมูนถัดมาก็คือวันที่29เดือน3นะคือถัดมาจากวันเกิดเหตุอีกวันหนึ่งจริงๆถ้าตามหลักการมันควรจะเห็นแต่ในดวง28เดือน2นะครับเพราะว่าตามสิ่งที่เรียนมานี่ก็คืออิทธิพลของเรื่องราวเนี่ยนิวมูนเนี่ยมันครบรอบ1เดือนนะแล้วก็ไปตั้งต้นใหม่นะครับแต่ครั้นี้อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ปรากฏมันไม่ออกเดือนนี้ไปออกเดือนถัดไปก็ได้นะเรามาลองดูนะครับคลิปนี้เริ่มยาวนะแต่อยากรู้อยากพิสูจน์นะใช่นะอันนี้เดือน29เดือน3นะเวลา5โมงนะเกิดเหตุไปแล้ววันกว่าๆนะครับเกิดเหตุไปแล้ววันกว่าๆเราลองมันมีเหตุผลหนึ่งนะที่เขาว่ากันก็คือสิ่งที่กำลังเข้ามาเนี่ยมันมักจะรุนแรงกว่าสิ่งที่กำลังจะออกไปเพราะนั้นก็คืออันนี้ถ้าเราไม่เห็นจากนิวมูนที่กำลังจะหมดไปหรือมันจะไปปรากฏในนิวมูนใหม่ที่กำลังเข้ามานะครับก็คืออันนี้ก็คือภาพดวงของนิวมูนใหม่ที่กำลังเข้ามานะครับโอเคเราลองวางดูนะฮะ predefine point โหลดearthquake ลงไปนะครับจุดที่เราเห็นชัดที่สุดจากดวงปีก็คือจุดหมายเลข3นะครับจุดหมายเลข3 active AB เราดูว่าเฉพาะจุดที่เข้าจุดเจ้าชะตาประเทศไทยนะครับจุดที่3เนี่ยเข้ามุมแรงที่ MC นะครับมุม90 1อันนะฮะแล้วก็เข้ากับเซอุสนะเป็นการเกิดขึ้นนะแต่ว่าจะยืนยันหรือเปล่าก็ยังไม่ชัดครับ2ตัวนี้มุมสะท้อนมีราหูเอมิตอสถึงอยู่แต่ก็ไม่ใช่ประเทศไทยนะฮะอย่างเดียวนะฮะเริ่มเสียงหมดเนาะก็ไม่เห็นนะจุดนี้อ๋อเรากำลังโฟกัสอยู่ที่โครงสร้างนี้นะครับเราไปดูโครงสร้างหมายเลข1หมายเลข1นะครับหมายเลข1นี่เข้าเลยนะเข้าเลยเต็มนะฮะสูตรเนี้ยเข้าเต็มแล้วก็เล็งเสาสะท้อนซะด้วยนะครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะอันนี้ถ้าเข้าแบบกลุ่มเลยนะ MC อาทิตย์นะ MC จันทร์นะครับแต่อันเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อนิวมูนที่เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโดยหลักการที่คิดไว้ตอนนี้ก็คือถ้าเหตุมันเกิดในระยะเวลาที่คาบเกี่ยวเนี่ยมันบอกไม่ได้เนาะว่ามันจะออกที่ดวงไหนดวงเก่าหรือดวงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูพิจารณามากขึ้นกว่าเดิมก็คือต้องดู2ดวงประกอบนะดูว่ามันอาจจะเกิดเหตุประเภทนี้
เกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนแต่อันนี้ค่อนข้างชัดนะในดวงนี้ชัดกว่าเยอะเลยนะครับจุดหมายเลข 1เนี่ยเข้าจุดเชิดชะตารัวๆเลยนะครับค่อนข้างเยอะนะก็คือมันเป็นดวงที่ใหม่กว่าครอบคลุมระยะเวลาใหม่กว่านะครับครอบคลุมหรือเปล่าอันนี้ลองนึกภาพตามนะวันนี้วันที่2เมษายนนะครับเรื่องราวของแผ่นดินไหวเนี่ยในประเทศไทยมันยังไม่จบเลยนะครับก็คือยังมีตึกที่ยังต้องกู้อยู่มีคนอยู่ใต้ตึกอยู่เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยจะเห็นได้ว่าเดือนนี้เด่นกว่าเยอะเลยนะครับในเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับนี่คือหมายเลข 1จุดหมายเลข 1ไปดูจุดหมายเลข 2สินะฮะจุดหมายเลข 2นะครับจุดหมายเลข 2ก็เข้าประเทศไทยเยอะแค่ไหนนะครับดูมุมแข็งๆใหญ่ๆแล้วกันนะฮะไม่ชัดนักนะครับดูแล้วยังไม่ค่อยชัดนักจุดที่3เราดูแล้วก็ไม่ชัดนักใช่ไหมฮะเมื่อกี้ก็มีการดำเนินการส่วนใหญ่เป็นเรื่องการดำเนินการอย่างมีเป้าหมายนะครับจุดแผ่นดินไหวจุดที่4ก็เข้าอีกนะเข้ากับอพอลลอนนะอพอลลอนแปลว่ากว้างนะครับมีบทบาทกว้างนะครับในมุมสะท้อนก็เกี่ยวข้องอยู่แต่ไม่เข้าโดยตรงแต่ตัวสะท้อนเนี่ยมีเข้าลัคนานะครับก็คือยังอยู่ในอิทธิพลของมันนะครับจุดที่5นะจุดผ่านพ้นอย่างมีโชคนะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือเข้าจุดเมษนะครับจุดนี้เข้าจุดเมษเป็นเรื่องปกติแล้วมั้งของเดือนนี้ซึ่งดาวแต่ละดวงมันเดินช้านะจริงๆมันก็น่าจะไม่ได้มีอะไรมาตั้งแต่นู่นแล้วนะครับจุดนี้เข้าลัคนาเสาร์นะของไทยนะครับมีการสะท้อน1ราหูก็ไม่ค่อยชัดนักนะไม่ค่อยชัดนักนะแต่ฉากนะครับก็คือ2จุดนี้เป็นจุดเจ้าชะตาสำคัญของประเทศไทยก็ในดวงนี้นะก็ถือว่าก็สามารถผ่านพ้นไปด้วยดีแหละด้วยสติปัญญาที่มีอยู่นะการอย่างรู้อะไรต่างๆก็ความเข้าใจที่ดีขึ้นนะอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราต้องมานั่งไล่ดูเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากนะที่เราจะทำนายล่วงหน้าว่าจะเกิดเหตุอะไรแบบนี้หรือเปล่าคือถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะหามันเนี่ยหาเหตุว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวนะใครมาดูนะฮะดวงประเภทนี้นะครับใช้เวลาเยอะมากเลยนี่ขนาดพยายามรวบรัดดูนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ค่อนข้างยาวนะแต่ถือว่าก็ได้ คำตอบส่วนตัวพอสมควรว่าโอเคมันก็พอจะตามได้บ้างนะจากภาพดวงนะครับแต่ครั้นี้ถามว่ามันใช้ได้ทุกกรณีกับเดือนอื่นๆที่มันไม่มีเหตุหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปทดสอบดูนะในเดือนอาจจะย้อนไปทดสอบเดือนมกราเดือนพวกนั้นไปว่าโอเคโครงสร้างของแผ่นดินไหวมันไม่เข้าจุดเจ้าชะตาหรือเปล่านะครับเป็นวิธีการตอบข้อสงสัยของตัวเองโอเควันนี้ก็ยาวแล้วนะเลิกดีกว่านะสวัสดีครับ